ถ้าไม่มีแนวปะการังอ่ะเราก็ไม่มีงานนะเหมือนเราทุบหม้อข้าวของตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งหลายคนที่ฟังแล้วก็เก็ตนะครับเพราะมันเป็นคำพูดที่เราสามารถเข้าใจได้จับต้องได้ว่ามันใช่เป็นอย่างนั้นถ้าปะการังเสียหายเราก็นักท่องเที่ยวมาก็คงไม่ชอบนะครับเราก็คงไม่มีงานก็เลยแบบเราก็ต้องเป็นคนป้องกันนะครับเพราะเราเป็นคนที่ได้ประโยชน์เราก็ต้องลุกขึ้นมาดูแลมันเพราะว่ามันก็เกี่ยวเนื่องกับอาชีพกับการเป็นไกด์พานักท่องเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะมีคนทิ้งสมอเพราะว่าไม่มีทุนนะครับหรืออาจจะเคยมีแต่มันขาดไปแล้วก็ไม่มีใครมามาซ่อมแซมมาอะไรต่างๆเหล่านี้เริ่มทำทุนเริ่มทำอะไรที่มันจำเป็นตอนนั้นก็มีกลุ่มริฟต์การ์เดียนเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังแบบต่อแตะอยู่คือสมาชิกเวลาคุยกันเขาก็จริงจังนะครับเขาก็แบบพยายามแต่ว่าเหมือนทิศทางที่ว่าเราจะเดินจะขยับไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเสนอตัวว่าโอเคถ้างั้นผมมาช่วยตรงนี้แล้วกันนะเราต้องยืนยันการมีตัวตนว่าเราคือคนที่จะลุกขึ้นมาทำสิ่งนี้นะเราต้องหาแอคทิวิตี้ที่เราต้องทำอย่างเช่นงานแรกเลยที่แบบว่าเราไปแอคชั่นก็คือการทำทุนที่ดังราวีโดยที่เราเริ่มจากการระดมทุน30 เมตรกินสารไทยเยอะแต่พอเราเริ่มทำไปนานๆมันก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ต้องขยับก็เหมือนเรื่องทำทุนเรื่องให้ความรู้นักเรียนเรื่องการมีส่วนร่วมกับอุทยานอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มขยับมาเริ่มมีการผลิตนักดำน้ำเข้าไปมีบทบาทมีส่วนร่วมในองค์กรระดับจังหวัดในการคิดในการวางแผนการจัดการอะไรต่างๆที่เกี่ยวเนื่องในด้านของสวนท่องเที่ยวทางทะเลนะครับไม่ให้กูขึ้นเลยมิดมึงเก็บหัวไม่ดีไอ้มิดเมื่อก่อนเวลาเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมเราก็ชอบหาคนรับผิดชอบแต่พอวันหนึ่งเรามาเป็นคนที่มาอยู่ตรงนี้เรารู้สึกว่าก็เราเลยต้องเป็นคนที่รับผิดชอบเพราะเรารู้ว่าปัญหามันคืออะไรเอาคนที่ไม่รู้ปัญหามาแก้มันก็ไม่จบนะครับสิ่งที่ทำเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนคือจะมองเห็นได้ครับคือจับต้องได้มีตัวตนอยู่จริงๆได้ใช้ประโยชน์จริงๆอะไรอย่างนี้โดยส่วนตัวนะผมเป็นคนที่เชื่อว่าถ้าคนที่เหนื่อยกับอะไรเขาจะรักสิ่งนั้นคนที่มีเรือเราก็ขอเรือคนที่มีข้าวก็เราก็ให้มาเป็นข้าวก็ได้เป็นน้ำก็ได้เป็นหรือแบบให้ดีที่สุดก็คือเอาตัวมาด้วยจากที่เขาไม่คิดอะไรครับแต่พอเขาเริ่มไปเหนื่อยเริ่มไปลงมือทำด้วยตัวเองเนี่ยมันก็มีอินเนอร์เกิดขึ้นมาแล้วก็เวลาเขาไปเห็นว่ามันมีเรือที่ไม่ผูกทุ่นคือความรู้สึกของเขารู้สึกว่าเฮ้ยคือเขาเหนื่อยแทบตายกว่ามันจะทำสิ่งนี้เสร็จเพื่อให้ทุกคนได้ใช้แต่ทำไมถึงไม่ยอมใช้ผมไม่เคยชวนเขามาทำงานอนุรักษ์ผมไม่เคยพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือว่าเรื่องอะไรที่มันสลับซับซ้อนผมขอให้เขามาช่วยผมเพราะว่าผมหวังว่าเดี๋ยวถ้าเขามาความคิดเขาต้องเปลี่ยนวันหนึ่งเขาก็เปลี่ยนนะครับเพราะว่าผมก็เห็นมาเยอะแล้วว่าเปลี่ยนจริงๆเหตุผลผมมีเยอะเลยในการที่จะไม่ทำสิ่งต่างๆที่ทุกคนเห็นเนี่ยลูกเยอะไม่มีฐานะความรู้สึกของเราที่มันไปกับสิ่งที่เราทำต่างๆยิ่งใช้เวลากับมันนานขึ้นเราก็ยิ่งเห็นยิ่งเข้าใจปัญหาต่างๆมากขึ้นมันก็เป็นสิ่งที่เราแบบว่าเลิกไม่ได้หรือว่าปล่อยเรื่องเหล่านี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตราบใดที่อะไรมันยังไม่ดีขึ้นมันก็ยังเป็นภาระของเราที่จะต้องเป็นส่วนหนึ่งแต่มันก็ต้องมีเหตุผลบางอย่างถึงทำให้ต้องมีเราอยู่บนโลกใบนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าไอ้เรื่องนี้แหละมันก็คงเป็นเหตุผลที่
ที่ทำให้ผมพอจะตอบทุกคนได้ว่าเฮ้ยเนี่ยเพราะเหตุผลที่ต้องมีผมอยู่ในโลกนี้ก็คือเพื่อที่จะมาทำเรื่องพวกนี้ครับทำเรื่องนี้ ความสุขถ้าพอจะนึกออกมันก็คงจะอยู่ในช่วงขณะในการทำงานของเราเมื่อเราได้ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่ามีราคา แต่ถ้ามองภาพไปข้างหน้าครับมันก็คงเป็นเรื่องของความหวัง เราคิดว่าวันหนึ่งอะไรมันจะดีขึ้นมันจะท้องทะเลจะสมบูรณ์แนวปะการังจะสมบูรณ์ ทุกคนมีความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่สุขไหมก็ลึกๆแล้วก็รู้สึกเลยว่ามันสุขนะครับเพราะถ้าไม่สุขก็คงเลิกไปนานแล้วแหละโลกมันคือเหมือนเรือนร่างเดียวกันถ้าทะเลเสียหายส่วนอื่นๆที่เหลือก็มันก็พลอยเสียหายด้วย หรือว่าบนแผ่นดินเองก็เหมือนกันนะครับกิจกรรมที่เราทำในเมืองหรือในสถานที่ต่างๆเนี่ยมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สิ่งเหล่านั้นจะส่งผลกระทบเพราะว่ามหาสมุทรก็เป็นตัวดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆเหล่านั้นถ้ามันเยอะจนเกินปริมาณที่ท้องทะเลสามารถที่จะรับได้มันก็เกิดปัญหาทันทีสัตว์น้ำอะไรต่างๆก็ได้รับผลกระทบทั้งหมดท้ายที่สุดปัญหามันก็จะวกกลับมาสู่คนที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่อยู่ในเมืองใหญ่หรืออยู่ในสถานที่ต่างๆถึงแม้ชีวิตเขาไม่ได้เกี่ยวพันกับทะเลเลยก็ตามนะครับไม่ว่ายังไงก็คือเราทุกคนต่างก็คือเกี่ยวพันกัน